long tail ต้องเขียนอะไรข้างหน้าลูก long ใช่ไหม long tail โอเค tail แปลว่าอะไรนะคะคุณเก่งยาวเทลแปลว่ายาว no long แปลว่ายาว tail แปลว่าหางโอเค long tail หางยาวเนาะ T A I L ตัว I ลูกใส่จุดด้วยโอเค next is a whale ปลาวาฬ what do you think of when we think about a whale นึกถึงอะไรเวลาพูดถึงปลาวาฬใหญ่เบ้อเริ่มเทิมใช้คำว่าอะไรใหญ่มากพูดว่าอะไรจำได้ไหมใหญ่มากคือ big แล้วก็เติมอะไรข้างหน้า very big แต่พี่นุ้ยสอนไปมีคำหนึ่งที่แปลว่า very big คือคำที่เราใช้กับเจ้า elephant คือคำว่าอะไรลูกจำได้ไหมคะ large พูดตามพี่นุ้ยอีกรอบนึง large good แปลว่าเจ้า whale มันก็เป็นอะไรเป็นยังไง large โอเค you write it down ตัวนี้ตัว L นะเขียนยาวๆหน่อยลูก L A R G E อ่านว่าอะไรนะ large แปลว่าใหญ่มาก very big and this is a frog เราจะใบ้ว่าอะไรดี frog กระโดดคือคำว่า jump good jump okay you can write it down jump J U M P jump สะกดตรงตัวเลยเนาะ jump okay what about an ostrich เจ้านกกระจอกเทศ ostrich ใบ้ว่าอะไรดีนะอุ้ยตาหน้าบึ้งเลยดาราของเราวันนี้ ostrich มันเป็นยังไงคะเราจะใบ้ยังไงดีให้เพื่อนรู้ว่าเรากำลังพูดถึง ostrich ตัวใหญ่มากหรือใหญ่ธรรมดาดีธรรมดาใหญ่ธรรมดาก็ใช้คำว่า big can you spell สะกดได้ไหม spell B E E นี่สระอีขีดค่าเลยไม่เป็นไร B I G yes very good big ต่อไปคือ chicken คือไก่ตัวผู้หรือไก่ตัวเมียก็ได้ถ้าไก่ตัวเมียเรียกว่า hen เนาะ chicken พูดถึง chicken นึกถึงอะไรคะ chicken yeah what do you think of หนูนึกถึงอะไรเป็นอาหารคือคำว่า food โอเค food เนี่ยเขียนไปเลย food แปลว่าอาหารก็คือเรากินได้ใช่ไหม foodโอเคตอนนี้เราเรียง flash card อยู่เนาะโอเคมีทั้งหมดกี่อันเอ่ย20 animals มีสัตว์20ชนิดเรียงไว้เลยโอเคต่อมานี่คือเจ้าไข่ของเราพี่นุ้ยใส่คำใบ้ไว้ข้างในคำใบ้เรียกว่า clues นะคะ you pick one หยิบ1อัน one at a time yes and you cracked it open เปิดเลย squeeze บีบลูก squeeze ทำไม่ได้พูดว่าไงให้ช่วยพูดว่าอะไรจำได้ไหม can you help me ไหนลองพูดลูก can you help me พูดเพราะๆเติมคำว่า please one more time อีกรอบหนึ่ง can you help me please help me please okay sure alright the first one ไหนลองเวลาที่เราเรียนภาษาอังกฤษนะหรือเราอ่านภาษาอังกฤษนะถ้าเราแบบไม่รู้แบบว่าสมมติว่าในประโยคนี้มันมี10คำเรารู้ไม่หมด10คำไม่เป็นไรเรารู้แค่บางคำแล้วเราใช้การเดาช่วยนะอันนี้จำไว้ว่าไม่ใช่ว่าเรารู้ไม่หมดทุกคำแล้วเราไม่เก่งเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกคำไหนลองดูซิว่ามีอะไรบ้างที่รู้ it มันมีอะไรบ้างอันแรกคืออะไรลูก it has แปลว่ามี it has ng งองูลูก
wing yeah it has wings what is wing wing คืออะไรคะ wing คือ ไหนเปิดดูซิจำไม่ได้ใช่ไหมวิงแซบไงถ้าจำไม่ได้ลองนึกถึงวิงแซบวิงคือปีกแปลว่าสัตว์ชนิดนี้มีอะไรคะ ปีก โอเค it has wings ต่อมามันมีอะไร มี it has คำนี้แปลว่าอะไร large large แปลว่าอะไร large แปลว่า อะไร large แปลว่า very big แปลว่าอะไรคะ large ใหญ่ ใหญ่ไหมใหญ่แค่ไหน ใหญ่มาก โอเค it has large อะไรที่ใหญ่มากดู eyes eye คือ ตา it has large eyes มันมี ตาที่ใหญ่มากโอเคมีอะไรบ้างแล้วตอนนี้ it has wings it has large eyes แล้วมันมีอะไรอีกอันสุดท้ายลูก it hunts แปลว่าล่าเหยื่อ it hunts at night ตอนกลางคืนโอเค what is it can you show me is an is an owl owl แปลว่า นกฮูก โอเคนกฮูกทำอะไรได้บ้างนกฮูกมี wings มีปีกน้องพูดตามพี่เลยลูก it has large eyes it has large eyes แปลว่ามีตาโตตาใหญ่แล้วก็ it hunts at night มันออกล่าเหยื่อตอน กลางคืน very good next ใครรูปต่อไปใครฟองต่อไปนี่เอาวางไว้โต๊ะนู้นเลย very good มา next please หยิบไข่ใบต่อไปค่ะokay can you give it to me you put it on that table okay good อันที่หนึ่ง it is a reptile สัตว์เลื้อยคลาน it is a reptile it has a very long body มันเป็นยังไง it has a very long body คือตัวคือร่างกายใช่ไหมเมื่อกี้มันเป็นยังไงลูก very long big long long แปลว่าอะไรเอ่ย long แปลว่า ไหนลองค่อยๆนึกเขาใช้ตัวช่วย long body it has a very long body long หาง long body no หางคือ tail ค่ะ body คืออะไรเอ่ย long body ยาว no long คือยาว body แปลว่าอะไรยาวไม่ใช่หางยาวอะไรยาว body ยังไม่รู้ใช่ไหมลองอ่านประโยคที่3สิ it has no legs it has no legs ลองเดาซิลูกอ่านให้ครบแล้วลองเดาดู it is a reptile สัตว์เลื้อยคลาน it has a very long body and it has no legs แปลว่าอะไร it has no legs no legs แปลว่าอะไรลูกเก่งไม่เล็กคือ what is leg เล็กคืออะไรขา no legs แปลว่า no leg ไม่มีขาโอเค no legs a very long body อะไรยาว body ลำตัว yeah very good เก่งมาก what is it is a snake very good snake เป็นอะไรลูกพูดตาม reptile สัตว์เลื้อยคลาน long body long body แปลว่าลำตัวยาวแบบไหน very ยาว very มาก แล้วก็ no legs แปลว่าไม่มีขา very good เก่งมากผ่านไป2ตัวปรับตัวโอเคใครใบต่อไปโอเคนี่มีการลองจากข้างล่างด้วยไม่ได้ทำยังไงเนาะบอกพี่นุ้ยว่า can you help me please Can you help me please very good โอเคแล้วก็อย่าลืมพูดว่า thank you ด้วยโอเค Thank you okay the first one it is colorful color แปลว่าสี full แปลว่าเต็มไปด้วย colorful แปลว่าเต็มไปด้วยสีแปลว่าสีเยอะit is colorful รู้แล้วลองอ่านต่อ it has
word no I สระอี it has wing wings คืออะไร wing wings แซบคืออะไร ปีก โอเค colorful แล้วก็มีอะไรด้วย ปีก wings it can talk แปลว่า ปิดปาก พูดคุย yeah what is it it's a parrot it's a parrot parrot โอเค parrot คีย์เวิร์ดคือคำว่าอะไรพูดตาม colorful colorful wings wing talk talk แปลว่าพูดคุย very good เก่งมากเลยnext please okay oh it is brown brown สีน้ำตาล yep and it ลองอ่านสิ it has has a เล็ก ยัง ng งองู it has a เล็ก long long tail tail it has a long tail แปลว่าอะไร มี มี อะไร tail หาง หางยังไง long หางยาว okay it has a sorry ค่ะ it has a long tail it is brown and it can อะไรเอ่ย ไม่ต้องรู้ทุกคำลองอ่านรวมๆแล้วก็บอกพี่นุ้ยซิว่าตัวเองจับอะไรได้บ้าง brown long tail อันนี้อะไร สมมติว่าตรงนี้ไม่รู้ตรงนี้คืออะไร ลองสะกดดู ถอนได้ตัวช่วยได้ไหม yeah sure อยู่ที่หน้าที่1พี่นุ้ยใบให้ on the first page หน้าแรกลูก first page it can climb trees ใหญ่ no climb trees ฟัน climb ปาก trees มี ฟันคือ teeth อันนี้ tree คืออะไร มี it can climb trees อยู่ที่หน้าที่1ลูก climb tree climb แปลว่าอะไรเอ่ย trees แปลว่าอะไรเอ่ยไหนเราลองดูรูปก่อนนะเราลองดูรูปข้างบนโต๊ะลูกแล้วเราตัดไปเราอันแรกที่เราดูคืออะไรคะสีอะไรลูก สี brown น้ำตาล เราเอาสัตว์สีน้ำตาลก่อนอันไหนที่ไม่ใช่น้ำตาลเราตัดทิ้งไปนะเอา brown นะคะ it is brown and it has a long tail มันเป็นยังไงลูกมันมีอะไรคะ it has a long tail หางยาวตรงนี้ยาวไหมไม่ยาวไม่ใช่ this one long tail no this one no this one not brown ไม่ใช่สีน้ำตาล this one no this one no this one this one yeah อันแรกคืออะไรลูก it is brown and it has a long tail หางเป็นยังไง ยาว it can climb trees แปลว่าอะไรจำได้ไหม climb trees ปีน เป็นต้นไม้ climb คือปีน trees คือต้นไม้แล้วก็อันสุดท้าย it eats fruit eat แปลว่ากิน fruit แปลว่าผลไม้โอเค so คำตอบคือ a monkey very good ไป monkey ใครใบต่อไปยากไหมยากนิดหน่อยเนาะก็เราเพิ่งฝึกนี่นาเราใช้เวลานิดนึงโอเค thank you ว้าวไหนลองดูซิอันที่1เขาพูดถึงอะไรไม่ต้องรู้ทุกคำจับคำว่าอะไรได้ประโยคที่1มีคำว่าอะไรที่เรารู้ในประโยคที่1 big แปลว่า ใหญ่ it is a big animal เป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่ต่อมาสีลูกสีอะไรคะ สี brown or แปลว่าหรือ it is brown or black ไม่น้ำตาลก็ดำโอเค animal big เนาะอันที่1 big อันนี้ใช่ไหม no this one no this one no เพราะว่ามันไม่ big ต่อมาลูก it has thick อะไรอันนี้เราเขียนบ่อยแล้ว fur แปลว่าอะไร fur มีขน ขนที่thick แปลว่าหนามีคำตอบในใจแล้วใช่ไหมไหนดูข้อสุดท้ายกัน it has
sharp แปลว่าอะไรจำได้ไหม sharp teeth คือฟันแหลมคมแต่อันนี้มัน sharp อะไร sharp claw คือกรงเล็บที่ sharp แหลมคมคำตอบคือ it is a bear very good คีย์เวิร์ดเกี่ยวกับ bear มีอะไรบ้างลูกที่หนึ่ง big brown fur คือขน and sharp claw กรงเล็บที่ sharp เป็นยังไง แหลมคมหนูมี sharp teeth ไหมฟันหนู sharp ไหมno ต่อไปลูก can you do it okay very good ว้าวคำศัพท์นี้เราก็เจอบ่อยแล้วไหนลองซิ it is a อะไรแปลว่าใหญ่มาก large คีย์เวิร์ดคำที่หนึ่งคือ large it is a large animal ใหญ่แบบไหนเนี่ยใหญ่มาก very big and number two it has four legs ใหญ่มากแล้วก็มี4ขาต่อมาค่ะ it has one or two horn คืออะไร no หูคือ ears horn คือข้างบนอะไรเนี่ยเขามันมีเขา1อันหรือ2อัน on its nose อยู่บนจมูกตัวอย่างเนาะมันที่มีอยู่บนจมูกโอเคคีย์เวิร์ดคือ large four legs and horn what is it can you show me it's a rhinoceros one more time อีกหนึ่งครั้ง rhinoceros very good ซอสอีกหนึ่งตัว can you open it ทำได้ไหมถ้าไม่ได้พูดว่า can you help me please very good okay thank you you're welcome ไหนลองอ่านดูซิได้ไหม it is it is a สะกดลูกสะกดดิ small it is a small animal small แปลว่าอะไรลูก small แปลว่า this is big and this is small เล็กโอเคแปลว่าเป็นสัตว์ตัวเล็กบรรทัดต่อไปเอาตัวเล็กมารวมกันสิเอาตัวเล็กมารวมกันsmall animal small โอเคนี่ใช่ไหมเรามี four small animal ต่อไปคือ it has ถ้าไม่ได้ข้ามเราเอาที่เรารู้คำข้างหลังเรารู้ fur แปลว่า มีขน yeah ตัวไหนมีขนเฟอร์แบบไหนขนอันไหนคือขนเฟอร์ตัวไหนมีขนเฟอร์ก็คือขนเต็มตัวอันไหนลูกสองตัวนี้ครับโอเคขนของตัวนี้ไม่เรียกว่าเฟอร์ขนแบบนกขนไก่เรียกว่า feather โอเคต่อไป it has long สะกดสิเลอะอะไรลาดเกือบถูก long แปลว่าเจอบ่อยแล้ว long แปลว่าใหญ่ no อันนั้น big long แปลว่าอะไร long yeah long อะไรเอ่ยอะไรยาว ears it has long ears อะไรยาวบรรทัดสุดท้ายไหนลองเช็คคำตอบสิ it likes แปลว่าชอบ it likes yeah เขาพูดว่าอะไร it likes to eat carrots okay the answer is คำตอบคือ eat rabbit very good ขอดูคีย์เวิร์ดอีกรอบหนึ่งคีย์เวิร์ดคือคำใบ้ที่หนึ่งคือ small คำที่สองคือ fur แปลว่าขนต่อมาคือ long ears หูใหญ่ยาวต่อมาคือ carrot ใช่ไหมโอเคทีนี้คำที่ข้ามไปคำว่า soft ลูก soft แปลว่านุ่ม soft fur ขนนุ่มเก่งมากโอเคเดี๋ยววิดีโอเราหยุดไว้เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป